ค่ะเห็ดละโงกปลูกยางนาผลพลอยได้ก็คือได้เก็บเห็ดกินค่ะโอ้สวยมากเห็ดละโงกเหลืองนี่คือเห็ดละโงกนะคะนี่นะคะสวนป่ายางนาที่เราปลูกนี่นะคะต้นยางนานี่นะคะจ้านี่เฮ็ดโอ้ผลนะโอ้ผลงานเช้านี้ได้ตะกร้าหนึ่งเด้อแกงใน2 ถ้วย